เหมาะสำหรับซื้อติดบ้านไว้ได้เลยนะครับใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองครับมีออโต้สต็อปด้วยนะครับเสาตัวนี้นะครับจะเป็นเงานะครับเพื่อเป็นไกด์นะครับตามเส้นนะฮะนี่เอามุมนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะนี่นะครับเห็นไหมราคาพิเศษนะครับถึงวันที่15พฤศจิกายนนี้นะครับอยู่ที่ 2,220 บาทนะครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าเลื่อยไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ทั้งเลื่อยจิ๊กซอว์และเลื่อยวงเดือนนะครับแบรนด์โยชิโน่นะครับเมื่อพูดถึงโยชิโน่นะครับเพื่อนๆยังจำได้ไหมว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวสว่านนะตัวนั้นมันเป็นซีรีส์14โวลต์นะครับซึ่งเป็นสว่านสามัญประจำบ้านนะครับเหมาะแก่การซื้อติดบ้านไว้นะครับและรับรองคุณภาพนะครับประกันการันตีนะครับโดยบริษัทดูโฮมนะครับวันนี้นะครับผมมีซีรีส์นะครับของโยชิโน่นะเกี่ยวกับงานไม้โดยเฉพาะนะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นซีรีส์แบตเตอรี่18โวลต์นะครับนี่นะฮะเลื่อยจิ๊กซอว์ลักษณะนี้นะครับที่เป็นแบตเตอรี่นะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับสำหรับจะเล่นงานไม้แล้วก็เลื่อยวงเดือนที่เป็นแบตเตอรี่เหมือนกันกับราคา 2,000 กว่าบาทพร้อมประกัน1ปีจากบริษัทดูโฮมครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับดึงออกมาก่อนเลยนะครับระดับแรกนะครับตัวนี้ที่ชาร์จนะครับผม21โวลต์นะครับผม 2.3 แอมป์ต่อไปนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด18โวลต์ 1.5 แอมป์อาวนะครับต่อไปนะครับโอ้โหพระเอกของเรานะครับในกล่องนี้นะครับสวยงามมากครับงานสวยมากตัวนี้รหัส LT 61501แรงดันไฟฟ้านะครับ18โวลต์นะครับความเร็วในการชัก0 ถึง 400แล้วก็0 ถึง 1,500 ต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่30นิวตันขนาดหัวจับนะครับเป็นแบบ Quick Release และ Quick Connect นะครับตัวนี้อยู่ที่10มิลลิเมตรนะครับผมก็คือขนาดในการจับนะการปรับระดับแรงบิดนะครับได้อยู่ที่20+1นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีไฟ LED เพิ่มความสะดวกสบายในการมองเห็นด้ามจับนุ่มนวลด้วยยางกันลื่นนะครับจับถนัดมือน้ำหนักอยู่ที่ 1,400 กว่ากรัมนะครับกิโล4ขีดนะครับรวมแบตเตอรี่ราคาปกตินะ 2,330 บาทนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับพิเศษนะครับส่วนลดพิเศษนี้นะครับจะลดเหลืออยู่ที่ 2,218 บาทนะครับถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับโอเคนะครับได้แล้วต่อไปนะครับมาดูวงเดือนกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ18โวลต์ลิเธียมนะครับขนาด 1.5 แอมป์อาวนะครับที่ชาร์จตัววงเดือนนะครับอันนี้นะครับผมน้ำหนักพอได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้เขาใส่ใบมาให้แล้วนะครับมีอะไรอีกฮะวงเดือนนะครับมีไกด์ครับผมไกด์ตัดตรงนะครับแถมมาให้ด้วยคู่มือพร้อมประแจ L นะครับไว้สำหรับเปลี่ยนใบโอเคนะครับเลื่อยวงเดือนไร้สาย18โวลต์นะครับโยชิโน่รุ่น LT 6H504 แรงไฟฟ้านะครับอยู่ที่18โวลต์ความเร็วในการหมุนนะครับอยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาทีขนาดใบมีดอยู่ที่165มิลลิเมตรนะครับหรือ6นิ้วกว่าหนา 2.2 มิลลิเมตรนะครับผมขนาดเจาะ20มิลลิเมตรนะครับจำนวนฟันต่อใบมีดนะครับที่แถมให้หรือติดมากับตัวเครื่องนะครับอยู่ที่18ฟันหรือ18ทีความสามารถนะครับในการตัดสูงสุดในมุม90องศานะครับอยู่ที่52มิลลิเมตรในมุม45องศาอยู่ที่37มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 2,300 กรัมราคาปกติ 2,350 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับถึงวันที่15พฤศจิกายนนี้นะครับอยู่ที่ 2,220 บาทนะครับผมแบตเตอรี่ทั้ง2รุ่นนี้นะครับเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับในซีรีส์18โวลต์สามารถใช้เครื่องชาร์จแล้วก็ใช้งานสลับกันได้นะครับทั้ง2ตัวพร้อมสถานะไฟ LED บอกว่าตอนนี้นะครับระดับไฟในแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ครับผมทั้งหมดนะทั้ง2ตัวนะครับที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับรับประกัน1ปีเต็มเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ห้างดูโฮมทุกสาขาใกล้บ้านท่านครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานจริงกันครับผมไปเลยโอเคนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการรีวิวการใช้งานจริงนะครับแล้วก็เรามาดูกันซิว่าในแต่ละตัวนั้นนะครับมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆมากนะครับก็มาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยฉลุเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่เด็ดสุดๆนะ
ที่ผมชอบสุดๆเลยนะครับก็คือเจ้าหัว Quick Release นะครับตัวนี้เมื่อก่อนนะเวลาใส่ใบนะครับมันจะต้องมี6เหลี่ยมตัวนึงอ่ะแล้วก็มานั่งขันมานั่งใส่นะครับเจ้าตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือตรงมือนี้นะฮะแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับนี่แค่นี้นะครับก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมลักษณะนี้นะครับง่ายมากๆเลยนะครับแล้วเจ้าเลื่อยฉลุโยชิโนะตัวนี้นะครับก็จะปรับได้อยู่ที่3ระดับนะครับ1 2 3เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับนี่นะฮะสวยงามครับตัดง่ายครับด้วยความที่เขามีไฟนะฮะ LED นะครับจึงทำให้ตัดออกมาได้เรียบนะครับตรงตามเส้นที่เราขีดนะครับเพราะว่าเราสามารถมองเห็นได้ง่ายลักษณะต่อไปนะครับที่ง่ายอีกเหมือนกันก็คือการปรับองศานะครับมันก็จะมีตัวปลดเร็วนะครับตัวล่างนี้นะครับปลดขึ้นพอปลดขึ้นเสร็จนะครับจะมีร่องเห็นร่องไหมฮะร่องตัวนี้ชักลงมานะครับตรงนี้เป็นร่ององศานะครับเราจะปรับไปที่45องศานะครับนี่นะครับเห็นร่องนะแล้วก็ดันขึ้นเข้าร่องคืนนะครับมันจะล็อกเลยเสร็จแล้วก็กดเจ้าตัวนี้ลงนะครับเสร็จแล้วนะครับจะได้มุมเอียง45องศาแล้วเดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูนะครับสวยงามมากครับนี่นะฮะจะได้นี่นะครับเป็นการตัด45องศานะครับผมก็คือเดินตามแนวดินสอเลยนะครับที่ขีดไว้นะโดยที่ไม่ได้ทาบกับอะไรนะครับเดี๋ยวลองมาจอยกันดูนะครับผมในส่วนเลจิ๊กซอว์ตัวนี้โอ้สวยงามครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับในส่วนของเสาเนี่ยตัวนี้นะครับตอนแรกผมก็สงสัยว่าให้มาทำไมนะครับผมมันจะเกะกะหรือเปล่าแต่ว่าพอใส่ใบไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรนะครับในเสาตัวนี้นะครับให้มาเพื่อทำแบบนี้ครับสมมุตินี่เป็นไม้นะครับเราได้ทำการไกด์ไม้แล้วครับเสร็จนะครับกดเปิดเครื่องครับเห็นอะไรไหมครับเสาตัวนี้นะครับจะเป็นเงานะครับเพื่อเป็นไกด์นะครับตามเส้นนะฮะนี่เอามุมนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะนี่นะครับเห็นไหมครับเป็นเงานะครับแล้วเราก็ใช้เงาเนี่ยวิ่งตามเส้นนะครับก็จะตัดออกมาได้ตรงตามเส้นนะครับดูนะครับเสากับไกด์ตัวนี้ตรงกันนะครับโหสุดยอดไปเลยครับพ่อบ้านแม่บ้านครับมือใหม่ที่ต้องการอยากจะลองเล่นนะครับงานไม้หรืออยากจะทำชั้นต่างๆนะครับด้วยตัวเองมองเจ้าตัวนี้นะครับไว้พิจารณานะครับราคา 2,000 กว่าบาทต้นๆเลยนะครับผมสุดยอดมากเลยฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลื่อยวงเดือนนะครับตัวนี้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับซึ่งพอมองดูรวมๆนะครับเจ้านี่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะครับกับเลื่อยวงเดือนที่มีสายไฟทั่วไปนะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือไม่มีสายไฟ2น้ำหนักเบากว่าจะมีมือโยกนะครับคันโยกลงนะครับเสร็จก็ปรับสูงต่ำของใบในลักษณะนี้นะครับเหมือนเจ้าเลื่อยวงเดือนไฟฟ้าทั่วไปนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกล็อกนะครับก็จะลอยขึ้นมาลักษณะนี้และใบจะโผล่ออกมาสูงต่ำเนี่ยตามขนาดความหนาของไม้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะปรับสุดไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดให้ขาดเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนท่านใดที่จะเล่นการซ้อร่องนะครับก็ค่อยมาปรับว่ากันอีกทีนะครับความสูงความต่ำในการซ้อร่องอันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นองศานะครับเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับเลื่อยวงเดือนทั่วไปนะก็คือปรับด้านหน้านี้คลายน็อตออกนะครับเสร็จแล้วก็เอียงนะครับองศานี่เลยสุดเลย45นะครับเขาก็จะมีมาร์กนะครับต่างๆบอกไว้ชัดเจนนะครับผมในส่วนนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็จะใส่แบตเตอรี่ลงไปนะครับเซฟตี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับผมถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับก็แนะนำให้ใส่แว่นกันกระเด็นเข้าตานะครับหรือหาแมสใส่ด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองตัดตรงๆนะครับผมเอาตรงๆก่อนแล้วกันลืมไปนะครับเขาให้ไกด์มาด้วยสำหรับไม้ที่มีลักษณะตรงนะครับสามารถใส่ไกด์ตัวนี้นะครับได้นะครับใส่ลงไปนะครับนี่เพื่อนำทางนะครับแนวตัดใส่ไกด์เรียบร้อยนะครับเตรียมเดินนะครับผมให้ไกด์แนบลงไปนะคราวนี้เรามาเดินกันนะครับว่ามันจะได้เป็นแนวดีไหมนะโอ้เสียงดีครับ
มีออโต้สต็อปด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองครับมีออโต้สต็อปด้วยนะครับดูนะฮะน่าหยุดกึกเลยนะครับผมตัดไม้ออกมาได้ดูนะฮะก็อาจจะมีเสี้ยนรอยบ้างนะครับเพราะว่าขนาดฟันค่อนข้างหยาบนะครับอยู่ที่18 ทีนะครับถ้าเกิดจำนวนฟันที่มันถี่กว่านี้นะครับมันจะตัดไม้ออกมาได้สวยกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นกรณีของไม้อัดนะครับตรงนะฮะตัวนี้ใช้ไกด์นะครับนำทางในการตัดออกมานะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองตัดไม้หนากันดูนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้หนาอยู่ประมาณ42 มิลนะครับผมก็คือตัดตรงๆไปเลยแหละสบายครับง่ายๆเลยนะฮะพร้อมระบบออโต้สต็อปนะครับชิวเลยครับโอเคนะครับต้องขอจบไปนะครับสำหรับการรีวิวนะครับการใช้งานจริงนะครับของเจ้าตัวนี้ตัดได้หนากว่านี้อีกนะครับฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ความคมของใบต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเสริมอื่นๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยที่ผมโอ้โหประทับใจมากเลยครับก็คือออโต้สต็อปนะครับในราคา 2,350 บาทนะครับนี่คือราคาปกตินะถ้าซื้อช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเหลือ 2,200 กว่าบาทนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับสำหรับอุปกรณ์เซตงานไม้นะครับโยชิโน่2ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเหมาะสำหรับซื้อติดบ้านไว้ได้เลยนะครับสำหรับชาว DIY ทุกท่านครับผมราคาดีมากๆครับแล้วก็สเปคดีมากครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับเครื่องมือช่างงานไม้นะครับ Power Tool แบรนด์โยชิโน่เซตนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับคุณภาพและราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยครับเหมาะสำหรับการซื้อติดบ้านไว้แน่นอนครับผมด้วยการรับประกัน1 ปีเต็มนะฮะจากบริษัทดูโฮมนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สนใจชุดเครื่องมือโยชิโน่เซตนี้นะครับสามารถนะครับเข้าไปรับชมตัวจริงนะฮะได้ที่ห้างดูโฮมทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ดูโฮมออนไลน์ได้เลยครับผมด้วยคุณภาพและราคาพร้อมประกันอีก1 ปีจากบริษัทที่เชื่อถือได้เป็นเพื่อนๆจะซื้อไหมครับผมคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้ครับต้องขอจบไปนะครับสำหรับคลิปรีวิวเครื่องมือช่างบายผมช่างแบงค์ DIY ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆนะครับงาน DIY เจ๋งๆสิ่งประดิษฐ์อื่นๆหรืองานรีวิวเครื่องมือช่างลักษณะนี้มาฝากทุกท่านอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ